ราชาธิราชบัดนี้โลกเบื้องล่างต่างสิ้นสุขล้วนประสบแต่ทุกโศกวิโยคภัยทั้งไร้น้ำนาข้าวกาก็ลาแล้งแห่งตายพายแต่จะหายนะขอองค์อินทราเทพราชาโปรดมาอภิบาลโปรดมาอภิบาลประทานพรแก่ชาวโลกของหมู่ข้าด้วยเถิดสักกะเทวดาเทวดาทั้งหลายทั้งมเหสีข้าสุชาดาสุธรรมาสุจิตรา สุนันทาด้วยจักษุตาทิพย์ของข้าบัดนี้ได้มองเห็นเหล่ามนุษย์โลกผู้มากด้วยความทุกข์อันจะเอาตามแต่ใจปรารถนาของตนที่ชอบใจพอใจมนุษย์โลกสายล้วนแต่มีความต้องการประมาณมากมิรู้พอเพียงเขาเหล่านั้นเอาแต่วอนขอต่อข้าจนพระแท่นบรรทุกกำพลศิลาอาที่ประทับของข้าร้อนราวดังใครมารุมสุมเพลิงเราควรแก้ไขความทุกข์ร้อนอันมากนี้ให้มนุษย์อย่างไรสุชาดามเหสีเราทูลอินทิราชสุชังบดีข้านี้เห็นว่าเหล่ามนุษย์ผู้บวงสรวงประนบน้อมชโรวาทประกาศศรัทธาต่ออินทิราชสุชังบดีอยู่บ่มิขาดขอองค์อินจงโปรดประทานโอรสสวรรค์อันเป็นเทพบุตรจุติลงยังผืนดินมนุษย์เพื่อบำบัดมวลทุกข์ทั้งสิ้นทั้งหลายให้มาลายคลายลงด้วยเถิดท่านสุชังบดีเป็นเช่นนั้นหรือสุชาดาหากนางเห็นเป็นเช่นนั้นข้าขอประกาศราชโองการให้เทพบุตรผู้ที่ประกอบบุญกุศลถ้าบุญในทุติยานหมดลงแล้วขอให้เทพบุตรผู้นั้นได้จุติยังภูมิมนุษย์เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นทุกข์และจงบริบาลปกครองแผ่นดินโดยธรรมจงรับบัญชาและจงจุติณบัดนี้
เปื่อยน้อยภายใต้แผ่นดินแห่งเทวาธิราชเจ้าจอมนรินทร์เอกอัครบดินทร์ดิลกราชผู้เรืองอำนาจผู้เป็นปราชญ์ปรมาจารย์ผู้มาปราบทุกเข็นเวรร้ายให้ใครฟ้าประชาชนเป็นสุดล้นทะผู้ทรงจุติมาเพื่ออภิบาลโบราณสถานแห่งนี้โดยแท้โดยช่วยให้ปราสาทด้วยน้อยอันเคยด้อยค่าดั่งอิฐศิลาเก่าครึกให้ระบือปรากฏเปลิดแสงแห่งอำนาจศรัทธาขึ้นเป็นศาสนสถานอันทรงคุณค่างามองค์ทรงสร้างปางเทวาทัศนาปูชนียสถานอิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนานวาดวิมานบนดินทินราชันคนก่อนเก่าเล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์น้ำรอบมีขอบพันกำแพงกันชั้นนอกในชัยยาพรมันครองนครสุขสดใสชื่อเสียงทักเรียงไกรแผ่ขยายพระบารมีทรงธรรมท่านเพื่อประชาชนจึงสุขสีครองราชธานีเป็นปึกแผ่นได้มั่นคงสร้างเขตคันธราชป้อมปราสาทสง่าสมแดนดินถิ่นอุดมด้วยบรมพระบารมีปราสาทดังพระทองรองรับองค์สง่าสีศิวะพระบารมีประทับองค์ทรงประทานทับหลังเป็นนารายณ์ประทับเทียบบนหน้านั้นกำแพงแก้วจัดเรียงตั้งดังจำลองเขตจักรวาลศาลก่อศิลาแรงศรัทธาด้วยช่วยประสานร้อยเรื่องผ่านวันวานการหมุนเปลี่ยนได้เวียนวนดินน้ำผุดดงดีศิลปะล้ำงามนักหนาเพื่อทันและทัญญาค้าขายเมืองเรื่องระเบิดศาสตร์ศิลป์อันอุดมชนนิยมไหวนับถือต่อยอดปัญญาคือลงสลักปักจำลองปราสาทองค์จำแรงทิพย์วิมานเป็นเมืองสองสร้างรุ่งให้เรื่องร้องชนนิยมด้วยยินดีร้อยรวมด้วยศรัทธาจากศิลาแผ่นหินนี้เรียงตั้งเป็นธานีด้วยสามัคคีมีต่อกันมองเถิดชนไทยเอ่ยภาพเก่าเธยมีก่อนนั้นสะท้อนย้อนคืนวันให้หวนนึกรำลึกในบุพบันท่าน
มสร้างสินสารเกือรักษาไว้อีกเก่าอย่าเข้าไปรำลึกไว้ในเรื่องราวผสานอิฐผสานชาติผสานศาสตร์แต่ก่อนเขารักษาถิ่นลำเนาอยู่คู่เราแผ่นดินทอง หากย้อนหลังแต่ครั้งปราสาทเปือยน้อย ยังคงถูกทิ้งร้างอย่างไร้ค่า คราวก่อนนั้น จะมีผู้ใดเล่ามองเห็นคุณค่า ประโยชน์จากปราสาททรายนี้ จนมีกระแสพระราชดำรัสตรัสว่า เรื่องโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าควรช่วยกันรักษาไว้ ถ้าเราขาดสุโขทัยอยุธยาและกรุงเทพแล้ว ประเทศไทยก็ไม่มีความหมาย ไม่ควรเอาของใหม่ไปปนกับของเก่า ควรจะรักษาของเก่าไว้ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของพลเมืองและสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษจึงควรรักษาไว้ กรมศิลปากรจึงเข้าทำการบูรณะปราสาทเปือยน้อย ให้คงสภาพไว้ แม้จะไม่งามจบครบสมบูรณ์ แต่ยังคงความงามแห่งจิตศรัทธาเลิศค่าไว้ ให้คงอยู่อย่างมั่นคง อันเชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบัน เมื่อมองดูหมู่ปราสาทนี้ที่ล้อมไว้ในกำแพงแก้ว เมื่อผ่านบานประตูโคปุระสู่บรรณาลัย ในหน้าบันอันสลักสลาได้จำหลักลวดลายงามอ่อนช้อย ชูช่อสู่ท้องฟ้า อันเชิดชูนารายบรรทมศิลป์ที่ประทับรับแสงสุริยาทิตย์ที่ส่องสู่จักรวาลปานว่าปราสาทเป็นดุจเขาพระสุเมนสถานสถิตแห่งมหากาพย์ผู้เป็นแก่นแท้แห่งสากลโลก อันตั้งมั่นตระหง่านอยู่คู่เมืองเปือยน้อยอย่างสง่างาม อันมาล่าดอกใหม่มีทั้งมาลี่จำปีหมูอีกม่วนหมูดอกใหม่เลี้ยงไว้ใส่พานบานงามพร้อมหอมหวนม่วนสมังขาผู้หวังเพิงไหวย่อหนอมทองถวายพ่ายภาคหนาได้เกิดห่วงเมืองป่าศาสตร์หินเมืองแผ่นดินดอกเปื่อยงามขานนักว่าเปื่อยน้อย นี่แม่นเมืองเปื่อยน้อยล่มว้อยๆเข้าเดือนสีเมืองบุรีปราสาทน้อยดอกเปื่อยหอยย่อยอยู่เคียงเมืองที่อุปหาสเจ้าท้าวปู่เฮาบูชาสืบรักษาประเพณีเหตุวิถีเพิ่นแปลงไว้เมืองที่คนหักมันสัมพันธ์ดอกฝันเกียว เมืองผูกเสียวต้นกำเนิดเมืองที่เลิศแห่งน้ำใจน้องเอ๋ย อายเอ้ยเปื่อยหน่อยเฮาเนาะยามนี้กะทวนทีดีหลายสะแก้วใสทรงน้ำละบือน่านเด้อขามปอมหันไปทางว่างม่วงกะสื่นสวงสว่างสว่างบ่ได้จางคัดเขินหูจะเลื่อนหลายเด้อทาง เมียนหลานางเอ๋ย
นี่ก็เดือน4สิฮอดแล้วก็เตรียมทาเห็นหน้าน้องฝนสิห้วยห้ำมาได้แหกหน้าหากาสิได้ลงหน้านามกาดำกำเกียวอยู่ผู้เดียวน้อนองสาวบ่คองซองเห็น อ้าวคือว่าจังสันละเนาะอายเนาะน้องนี่สีสิสงสัยแล้วเด้อาย บัดนี้หน้าน้องเอ๋ยขั้นเขาป่าหน้าแล้วว่าสิได้ให้พอมาขอนางได้บ่น้อเจ้าผู้ค้ำกว่านะว่าจังใดละน้อน้องอ้ายนี่ปองไปขอเจ้าแต่เขาปลูกยังบ่หวานอธิษฐานบุญสร้างหวังได้ห่วมให้หน้าบุญสงกูเพิ่นแล้วนี่ในใจอยากซ่อนกูสิขออยู่กับเจ้าจะพ้องเท่าสัวมือตายพุ่นแล้วน้องเอ๋ย ปานนั่นดีละอายขวัญเอ้ยแพงขวัญเอ้ยพี่ไส้เอ้ยก็คิดอยู่เจ้าผู้ดูมันสางถางผ่าปาหนาหน้านุ่นสีบ่แห่งมีแห้งอายมาบ่ายซอยน้องสิค่อยอายผู้หูสิค่อยสู่เจ้าผู้งามสาแล้ว น้องเอ๋ยถ้าอายแน่ได้อยู่น้อหลาถ้าอายแน่ได้หลาเข้าพรรษาสิถึงหอดก่อนสิกอดมอมน้องอายขอขัดของจักหน่อยเด้อ อายมีอหย่างขัดของเนาะอาย น้องเอ๋ยก่อนสิเข้าห้องบอนนอนกันเอ๋ยก่อนเป็นเคยพอนะห่วมปังเยี่ยมเจ้าอายสิขอบวชเขาเน่าพรรษาได้บ่จังสิมาขอเจ้าสัญญาอายได้บ่น้อได้บ่หลาล่อบ่าวอายบ่ไก่ไก่บ่าวผู้ใด ได้อยู่ดอกอายน้องนี่สัญญาให้บ่าวพี่ชายได้อยู่สาวเปื่อยหน่อยผู้หูสิคอยสู่บ่าวพี่ชายเด้ออาย น้องหลา ฟ้าเนียบแย้มเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันง่ายให้เจอผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วันเหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเจอรอวันพบเธอจะรอเสมอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์ เปื่อยน้อย เมืองร่ำรวยด้วยน้ำจิตมิตรไมตรี เนื่องในประเพณีผูกเสี่ยว เปื่อยน้อย เมืองความสุขทวีดีงาม ตามฮีดคองของบรรพชน อันปูนแปลงแต่งตั้งไว้ ให้เมืองนี้มีวิถีวัฒนธรรมล้ำค่า ได้ชื่อว่าเมืองแห่งแผ่นดินถิ่นกำเนิดผูกเสี่ยว ไปน้องเอ๋ยบัดนี้อายสิพาไปห่วงบุญ อายไปส่วนเสียวอายไปน้ำแน่เป็นหยัง แม่นละเนาะไป ย่ามมือเหลียวเบิงฟ้าเห็นเมฆข้าเมฆตั้งโงนเหลียวเบิงโพนว่าแม่นข้วยบักตู่คิดฮอดสู่ผู้อยู่กลุ่มเด้น้อสุขสำบายมันเสมอวันสูงน้ำกูบ่มีหมู่ห่วมข้าง ใจสิมางยางเซ่ย้อนว่าจนคนหนีหน้าหมู่หายบ่เห็นไง แฟนก็ไปเป็นอื่นแล้วนั่งคั่นแขวอยู่ผู้เดียวท่านเอ้ย ย่างเมื่อย่างไปกำพุ่มทินดินสถิตกายย่อย่างคิดหักเมืองเปื่อยน้อยย้อนว่าอานิสงส์นี้ทรงให้จังได้เกิดดอกร่วมกัน ต้องรักษาสัมพันธ์อย่าให้สูญเสียห่างเอาเสียวมันจมเหี่ยวน้อยเสียว เสียวมาจากใดละบัดนี้
มาหาตัวนี่ล่ะสิมาบอกมาเก้าวตัวนั้นว่าเฮาเสียวเมียและเด้ปีนี้ กับผู้เดียวนั่นบ่เอาเมียแล้วสิบ่แม่นลืมเฮาซะบ่เสียว บ่ดอกเสียวเอ้ยเฮาก็สิฮักตัวคือเก่านั่นล่ะอันว่าเสียวคำนี้มันกินใจเฮาคักแหน่คือหมู่ฮักหมู่แท้สหายแท้เสียวแพงเฮาต้องแย่งย่อกันไว้ห่วมเป็นตายจังสิแม่นไปมาหาฮับตอนสู้ซ้อนมาแวหาฮักกันคือญาติพี่น้องของเสือเป็นนอแนวสันละเสียว แม่นๆละเสียว เพิ่นว่าเสียวนั่นต้องฮักกันให้มันแก้นผู้ใดทุกข์ยากแค้นอย่าไล่ทิ่มห่างกัน เฮามาหักกันไว้น้อยใหญ่ยะไก่ตาพอสอนมาตามเปิงให้เบิงน้ำให้จำไว้ไผสิมาซอยส่วนสมควรเบิงให้ทวนทีเปื่อยน้อยเมืองคนดีหักศักดิ์ศรีเฮาย่อไว้เสียวเอ้ยเมืองขอนแก่นเฮานี่ประเพณีคือผูกเสี่ยวฝ่ายผูกแขนให้กลมเกี่ยวฮักกันคือพี่น้องอุทธรของแม่เดียว สีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีเริ่มยามเยือนจึงได้เชิญบายสีเรือนสู่ขวัญทันให้ลมเย็นมีทั้งเทียนและทูปอันหอมหวนกระจรดินทั้งบุกผาพักตาแก้วหอมรื่นชื่นฤทัยอันล้านนา หอมมาลากระจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษา เปื่อยน้อยเมืองปราสาทหินถิ่นกำเนิดผูกเสี่ยว เที่ยวงานบุญกูเชิดชูวัฒนธรรม บุญทรงผู้ไหว้ผู้พยาอุปหาเที่ยวเมืองปราสาทถิ่นเก่าเมืองโบราณมาเด้อผูกเสี่ยวหนึ่งเดียวที่นี้นาอีสานทรงงานผูกคู่บ้านสืบสานสิ่งดีทั่วเมืองชมปราสาทมหัศจรรย์งานศิลปะสลักหินองค์พระศิวานารายณ์องค์อินมาแห่กันหลอดอ่อนซ่อนแดงเสียงพินชาวเมืองน้อยคืนถิ่นวันสิงเดือนห้าพามวล เสียงร้องพอจังเสียงข้างจังพอดีเสียงร้องเสียงลำแม่เสีย
สาวงามถิ่นนี้เป็นตาอ้อซ้อนมนต์เสน่ห์เมืองคอนอ่อนซ่อนเด้ดอกคูเสียงลำแม่สีกองทิดบุญนี้ตีหาวใสเสียงพินโดดที่ดงกองคำทงจับใจนุ่งสามยาฟ้อนใส่ขมวดยิ่งใหญ่บุญสงเดือนหาคอยอำเภอเปลือยน้อยเมืองปราศาสตร์มาไหว้พระข้าววัดตักบาตรทำบุญขอพรโอ้ทองมากมีสาวงามถิ่นนี้เป็นตาอ้อซ้อนมนต์เสน่ห์เมืองคอนอ่อนซ่อนเด้ดอกคูวันที่นายสัมภาษณ์ศรีหงส์นายอำเภอเปือยน้อยพร้อมดร.ไพฑูรย์ผิวผางนายกเทศมนตรีตำบลเปือยน้อยและประสบนิกรชาวเปือยน้อยขอน้อมกราบพระบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลผู้บริบูรณ์บริบาลให้ประชาราษฎร์เมืองปราสาทเปือยน้อยได้อยู่เย็นเป็นบรมขออำนวยอำนาจปราสาทเปือยน้อยณศิวราตรีปูชนียาลัยจงอภิบาลปกปักอภิรักษ์ราชาผู้ทรงนามอัครามหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลให้ทรงอยู่เป็นเกษมบริบูรณ์ในรัตนราชไทยมหัยสวรรค์ชั่วกาลนานเถิด รักที่ยิ่งใหญ่และยืนยงคือรักจากองค์เหนือหัวของไทยรักไร้ฟ้าทั่วเขตทางทุกอย่างคงทรงห่วงใยในจิตใจเรารับรู้ได้ทุกคนรักที่ล้ำซาบซึ้งพระนามรักเพื่อความสุขของปวงชนสายเหงื่อไหลหยดลงดินให้ไม้ต้นโตออกผลทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็น
การแสดงชุดภูมิถิ่นศิลปศิลป์จำเริญมิตรโปร่งใสขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านให้ ปรบมือนักแสดงด้วยครับ ด้วยนะ นัก คะ แสดงครับสวยมากครับสวยมากขอเรียนเชิญท่านประธานและคณะ